ครับวันนี้เรามาจังหวัดเลย เรามาเยี่ยมชมการทำจานซึ่งเป็นวัสดุจากกาบหมากครับเนี่ยครับกาบหมากเนี่ยหมากที่ต้นหมากใช่ต้นหมากที่เรากินกับพลูครับนี่ครับนี่ครับนี่ก็ผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์กาบหมากครับเนี่ยเครื่องจักรโอ้สุดยอดเลยครับซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนครั้งแรกในชีวิตที่เห็นกาบหมากเอามาทำจานครับนี่ครับแม่บ้านเขากำลังทำครับนี่ครับผมอยากจะทำวิดีโอมาให้เพื่อนพ้องน้องพี่ดูครับวันนี้เรามาจังหวัดเลยครับอยู่บ้านใกล้ๆบ้านท่าลีก็อยู่ใกล้ๆกับวัดพระใหญ่ครับอันนี้เนี่ยเป็นจานแล้วครับตอนนี้ทำเป็นจานแล้วครับสวยงามมากครับนี่สวยงามมากครับเนี่ยไซส์เล็กไซส์ใหญ่นี่ผลิตวัตถุดิบจากกาบหมากครับจากกาบหมากสวยงามมากครับนี่ครับนี่ครับครับนี่ในบ้านก็ทำครับนี่ครับสวยงามมากครับครับนี่ครับนี่ครับสปอนเซอร์ครับเห็นไหมทำกาบหมากครับนี่ครับโอ้กาบหมากเต็มบ้านเลยครับนี่ครับตอนนี้ก็ปลูกหมากแล้วเอากาบหมากมาขายครับแล้วมีแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านเขาทำผลิตภัณฑ์จากกาบหมากก็คือจานถ้วยชามสวยงามมากครับนี่ครับนี่เราซูมมันมาใกล้ๆครับเนี่ยเครื่องทำครับเนี่ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้แม่บ้านก็ทำให้ดูครับนี่ครับทำแล้ววันนี้ตัดเป็นถ้วยครับครับเราใช้เครื่องปั๊มสวยงามมากครับออกมาเป็นลูกเหมือนจานเลยครับเหมือนจานเลยครับนี่ครับทำกันสวยๆครับลูกเล็กๆครับเนี่ยลูกเล็กๆเห็นไหมเนี่ยลูกเล็กๆครับออกมาแล้วครับเป็นลูกแล้วเห็นไหมครับลูกสวยงามครับนี่ใหม่ๆร้อนๆครับสดๆจริงๆร้อนๆแข็งแรงน่าใช้มากครับข้าวเครื่องใช้ความร้อนครับสวยงามมากครับโอเควันนี้เราได้ความรู้ใหม่ๆมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ครับโอเคครับสวัสดีครับแม่บ้านโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณโอเคครับ